stories be told. And being lonely's only fun in a group. It sort of loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. โอเคนะครับก็ต้องกลับมาเดี๋ยวเราจะลองกันด้วยแต่ละข้าวกันเลยเดี๋ยวสอนเก็บเรื่องคนเดิมเพื่อจะเราได้อีกเกมพิเศษก่อนละข้าวอะไรไม่ถูกเหนื่อยเริ่มไหมโอเคนะครับก็ต้องกลับมาสู่เพราะไม่รู้ก่อนเราก็ด้วยอะไรนะครับประเด็นเรื่องเกมพิกเซลกันและอยู่กับมีสองเกมเบอร์คนเดิมก็ห่างหายกันเป็นเดือนเลยนะครับผมก็เพิ่งโหลดมานะครับแต่ที่จริงก็มีตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เป็นนักแคสเกมไงเฮ้ยเสียงอาจจะเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยแหละครับผมก็อย่าลืมเปิดเสียงให้ดังๆกันด้วยเลยนะครับผมจะไปเล่นด่านอะไรกันดีนะเฮ้ยเสียงเกมอาจจะเบาไปหรือเปล่าหรือดังไปเอาด่านนี้แหละเลเวลก็จะประมาณเลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล5เลเวล6เลเวล7เลเวลจะเข้าเรื่องต่อขอบใครเป็นอะไรในแชทเฮ้ยเราก็ต้องรอกันไปเรื่อยๆแล้วดิครับประเดี๋ยววันนี้เป็นชานะครับผมก็ต้องรอเริ่มมาก็จัดไปเปิดแก๊ปโคใช่ป่าวะยุ่งกัดพวกเราเกมนี้บังคับยากเล็กน้อยโอ้แปะยิงแปะตายโอ้ทำกันบ้านแล้วลูกแล้วไปเขาบอกอย่ามาตกเลยดิครับผมเฮดช็อตไปเลยดิครับผมตูมตายคือกันแล้วเราก็จะมาตูมอยู่ตรงนั้นคิดจะบวกคิดถึงคิดแคทนะครับผมคิดจะบวกคิดถึงคิดแคทนี่ตายเลยดิครับผมเสียงเกมดังไปนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงนี่come on มากูกัดตายเลยเห็นไหมนี่น่าจะเป็นปืนที่แรงที่สุดก็เป็นได้ตูมตายไปเสมอก็จะพอมึงแล้วจะมาโชว์สเต็ปนะครับพิกเซลกันเปล่าวะน่าจะใช่นะครับพิกเซลกันเชิญที่ครับผมno สปัญญอนมาลูกพ่อได้ลูกพ่อไปขอไปซะเอาจะไปซื้อของแล้วก็what the fuck อาจจะไปซื้อของแล้วก็ต้องขอไปแบกด้วยเลยดิครับdans la stratégie
อนานจริงเลยนะเฮ้ยเรามาต่อกันเลยดีกว่านะเฮ้ยไม่กัดถั่วโดนตูสปอยปัตตฟักเกอร์รีโนดนานมากเลยนะครับปืนแก๊ปคู่ใจอุชิแพ้เลยเล่นต่อนะครับแต่แน่ต่ออุชูเกือบตายนี่คือผมเกือบตายกันเลยทีเดียวเชียวคิดถึงคิดแคทแล้วอยากจะสู้มากเลยครับสู้เอาคิดแคทไม่รู้จะเอาคิดแคทไว้ทำไมตายไปแล้วคือนี่เราจะขึ้นไปบนก้อนนี้กันเลยนะครับผมมึงเลยคิดจะบวกคิดถึงคิดแคทนะเฮ้ยตูมตายไปซะคาปตอดสู้กับคาปตอดเร็วไปพันตีต้องไปฝึกใหม่นะไอ้สองเลยโพมึงตายอาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยแต่คลิปก็จะขอไปกันด้วยเลยเชียผมประเดี๋ยวว่าช่องนี้มันเน้นคำหยาบแล้ว YouTube กูจะโดนแบนเปล่าวะเนี่ยไอ้นี่ยังไม่จบนะครับเราเป็นศัตรูกันนี่ครับคู่อริเก่าเนี่ยมีเท่าไหร่นะเปิดหน่อยเนี่ยตายไปซะมีเป็นกองมีเป็นร้อยสองโอ้ชุยwhat the fuck ไม่เอายิงไปเหนียวไก่เลยซะเลยนะครับผมยิงเหนียวไก่เข้าไปนี่เรามีคู่อริเยอะนะครับผมนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่อริกันเหมือนกันไหนว่าไอสกินอะไรวะอินเดอร์แมนอะอยู่ไหนแล้วนะครับผมเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินอย่าบอกนะมึงไปละมึงยัดจุฬากูตายเพราะหมามึงจะบังไว้เอาภาษาเลเซอร์บ้ามึงเหรอนี่บังไว้เลยเกมนี้รู้สึกมันเหมือนวิ่งช้างไงก็ไม่รู้นะเฮ้ยป่านจงกูไปเฉยเลยกูตายใจคือกันไฟยังไม่หายตายจอยตายเลยบักฮากินหัวมึงเล่าสิมาสู้กันนะครับผมเฮ้าสิมาสวิตยอน what the fucker สปอยสิงโตมึงต้องตายสิงโตมึงตายไปแล้วต่อไปก็จะนายโอ้ยน้ำลายไหล8 วินาทีนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาตายอะไรคิดตุ้ม yes ก็ชนะว่ะชนะเรานะครับผมได้เหรียญมาประมาณ3 เหรียญพ่อมึงตายนะครับผมโอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้วิสังเกตมันก็ต้องขอลากันไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ